ตอนนี้ก็ถึงอุบลราชธานีแล้วทุกคนเนาะนี่ก็คือรถไฟโอ้โหนี่ทุกคนบาโตครั้งแรกทุกคนบาต้นได้เห็นอุบลราชธานีบรรยากาศเฮาลงยังนี่ลงยังนี่เฮานี่ลงแล้วเนี่ยสุดท้ายเล่นบ่นี่ไม่แล้วปลายทางที่เรามาดูราชธานีที่ว่าทุกคนเงินเพื่อนลงทางเข้าที่ว่าเบิ้งหน้าผู้ใดก็ซบเซาเนาะทุกคนแบบว่าโอ้โหสถานีรถไฟอุบลราชธานีทุกคนใหญ่เด้อทุกคนใหญ่โอ้บ่อต้นขอย่างไปเบิ่งบรรยากาศทุกคนรถไฟที่บ่อต้นขบวนที่บ่อต้นย่างมาขึ้นมาจากกรุงเทพมหานครนี่ยาวขนาดทุกคนมี FC คนคอมเมนต์ว่ารถที่บ่อต้นนั่งมานี่มีจักขบวนเนาะไปเขาสิไปนับลงเบิ่งมีจักขบวนมาฮอดพี่แล้วทุกคนนับบ่เป็นจักเพิ่นนับจังไดเนาะอันนี้บ้านบ่ต้นก็บ่เคยมีรถไฟรู้สึกว่ายาวเนาะแต่ว่าบ่ต้นบ่ฮู้ว่านับขบวนแบบใดโอ้เพิ่นเติมน้ำเติมน้ำมันทุกคนนี่ลงมาฮอดก็เติมน้ำเติมน้ำมันเลย8 7โอ้เป็นสถานีใหญ่นะทุกคนเป็นสถานีใหญ่พอสมควรเด้ใหญ่ทุกคนบ่ต้นใช้เบิ่งระบบของรถไฟเนาะเบิ่งระบบบ่ต้นมันวิ่งได้จังนะงงเลยทุกคนเนาะนี่เพิ่นเติมน้ำเข้าไปทางน้ำก็ใหญ่เนาะเพื่อบ่เฮ็ดให้เครื่องมันฮ้อนทุกคนวันนี้มาเจอเจ้าถิ่นทีมงานยูทูบเบอร์ทางอุบลราชธานีทุกคนเพิ่นมารับเพิ่นมาต้อนรับของต้อนรับพวกเราถึงแล้วทุกคนอุบลราชธานีโอ้นี่บกสของเพิ่นเนาะหรือว่าสถานีรถไฟของเพิ่นก็สะอาดทุกคนใหญ่แห้งเนาะตอนนี้ทุกคนสถานีอุบลราชธานีฮอดแล้วเมืองดอกบัวงามมาเนาะทุกคนทีมงานของเฮาไปสิพาย่างไปรอบๆเบิ่งว่าบ้านเพิ่นสะอาดบ่สถานีของเพิ่นสะอาดบ่ทุกคนเอาไปเบิ่งนำกันโอ้โหคนบรรยากาศรอบๆข้างหลังสถานีรถไฟแล้วก็มีรถ2 แถวรถแท็กซี่ทุกคนบ้านเมืองเพิ่นสะอาดทุกคนเลยนี่เป็นแบบอย่างที่ดีเลยแหละสะอาดละลิบ้านเพิ่นสงบเนาะอันนี้คือถนนไปหาหน่อไม้บ้านเพิ่นทุกคนเนาะปูคอนกรีตเป็นทีเรียบร้อยบาต้นสิพาย่างเลาะไปเบิ่งรอบๆเนาะว่าเป็นจังไดบ้านเพิ่น บ
บรรยากาศตอนเช้าๆกับฝนตกลงมากับอากาศเย็นอากาศดีทุกคนบ่ต้นสิอยากให้มาเบิ่งเนาะทุกคนนี่อันนี้โห ขึ้นเลยครับไอ้ทีมงานแล้วรถมาจอดนะพี่ก็นั่งรถนี่เข้าไปเลยรถนี่เข้าไปทีมงาน โอ้โหทุกคนนี่เนาะบรรยากาศสถานีรถไฟวารินเนาะวารินสำราบอุบลราชธานีทุกคนบรรยากาศยามเช้าๆตอนนี้ก็6:30 น.ทุกคนบ่ต้นก็เป็นครั้งแรกที่มาเห็นสถานีรถไฟวารินเนาะพี่น้องนี่เดี๋ยวเคยมาอำเภอวารินแล้วบ่พี่น้องอยู่ต่างจังหวัดบ่ว่าต่างจังหวัดอื่นเนาะบ่ว่าภาคเหนือภาคใต้ได้เคยมาเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีแล้วบ่ต้นมาเห็นแล้วก็สะอาดทุกคนบ่ว่าพี่น้องลาวเฮาเคยมาแล้วบ่เนาะสำหรับคลิปนี้เนาะบ่ต้นก็ขอบคุณทุกคนที่ให้อวยพรให้เดินทางตลอดปลอดภัยบ่ต้นก็เอาภาพบรรยากาศตอนเช้ามาฝากพี่ฝากน้องแต่เพียงเท่านี้เนาะก็ติดตาม EP ตอนต่อไปเนาะสำหรับที่นี่บ่ต้นเขากล่าวว่าสวัสดีครับผม